สวัสดีครับวันนี้ฝนตกนะครับดีใจแทนต้นไม้หน้าบ้านนะครับได้รับน้ำสองบ้านครับสองบ้านโอเคได้ฝนได้น้ำดีๆแบบนี้ก็โอเคครับต้นไม้สดชื่นเลยครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยต้นเตบรรยากาศน่านอนนะครับนอนอยู่ในบ้านทั้งวันมีผักก็เพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับนี่เป็นต้นไม้ข้างรั้วสารพัดดอกไม้ก็มีนะครับมะเขือมะกรูดโอ้ต้นมะละกอต้นเดือยนะครับดอกไม้เนี่ยปลูกไว้พอสำหรับบูชานะครับเราก็ไม่ได้ไปซื้อนะครับก็เราก็จะมีอยู่ข้างบ้านดอกพุทธต้นหมากต้นชูแม่ถือเอาเคล็ดนะครับจริงๆแม่ไม่ได้เคี้ยวหมากนะครับแต่แม่ก็ปลูกต้นชูนะครับสวยงามนะครับสวยงามอันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้นะครับเป็นต้นเป็นต้นหอมนะครับเอาไว้เวลาเราทำกับข้าวเราก็เก็บข้างรั้วนี่ครับข้างรั้วของเราเนี่ยก็ต้นขนุนลูกเยอะนะครับต้นขนุนเจ็ดตัวเราก็ชอบกินพวกลาบพวกอะไรนะครับเราก็จะมีต้นหอมไว้นะครับอย่างเล็กๆและน้อยนะครับนะครับนี่ก็จะเป็นแม่เขาปลูกเองนะครับแป้นนะครับก็ต้นมะเขือก็เป็นลูกนะครับนี้ต้นแมงลักไอแมงลักนะครับอย่างละนิดละหน่อยโอ้ต้นหอมขึ้นเลยครับสวยมากต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆมะเขือนี่ก็พอได้กินนะครับลูกสวยลูกก็สวยอยู่นะครับลูกมะเขือใบกะเพราต้นผักแป้นนะครับกระถางที่เรามีเราก็จะมาปลูกนะครับก็พอได้กินไม่ได้ซื้อนะครับเพราะบ้านเราก็อยู่ใกล้ตลาดนะครับนี่ก็ลานจอดรถข้างหลังก็จะเป็นแบบรกๆหน่อยนะครับเก็บข้าวเก็บของอันนี้ก็จะเป็นอ่างเลี้ยงปลาเนี่ยปลาหมอนะครับปลาหมอันนี้จะทำอะไรดีแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ